สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเลโก้สร้างสรรค์นะครับมันอยู่กับผมคุณมิสเตอร์บูมทีเอชต่อนะครับวันนี้ผมจะสร้างอะไรไปดูกันเลยครับนี่วันนี้ผมก็ได้สร้างเครื่องบินนะครับเครื่องบินเลโก้เป็นยังไงก็ดูตามที่ผมถืออยู่ได้เลยครับก็จะเป็นเครื่องบินรบที่สร้างนะครับก็จะมีปืนติดอยู่ตรงปีกเป็นของแนวทางเครื่องบินแบบใช้รบตอนสงครามไม่เชิง F-16 ไม่เชิงเขาจะเรียกว่าอะไรเครื่องบินทิ้งระเบิดเป็นเครื่องบินอาจจะเป็นเครื่องบินสอดแนมก็ได้ครับแต่อาจจะที่มีปืนไว้ก็เพื่อแบบเวลาเจอศัตรูก็ได้ใช้ยิงศัตรูต่อสู้กับศัตรูได้เลยครับเราก็ดูกันต่อเลยนี่นะครับส่วนนี้เป็นปืนตรงนี้ก็เป็นฐานที่เก็บกระสุนได้ของปืน90 มมตัวนี้ส่วนตัวนี้ก็เป็นมิสไซล์นะครับเป็นมิสไซล์ที่ติดคู่กับปืนข้างนี้ก็เช่นกันครับส่วนด้านล่างนะครับเป็นฐานส่วนนี้จะแยกถ้าลงจอดจะเป็นส่วนนี้ส่วนฝั่งนี้แยกที่จะมีล้อลงมากับฝั่งนี้นะครับส่วนนี้ในนี้คือที่นั่งคนขับส่วนกระจกสีดำที่คุณเห็นตรงนี้นะครับก็จะเป็นแนวเหมือนที่แบบที่เล็งปืนที่ใส่ข้อมูลเวลาทางฐานทัพส่งข้อมูลอะไรมาให้ก็จะแสดงผลทางหน้าจอตัวนี้นะครับยังไม่สามารถกำหนดความเร็วระยะทางต่อชั่วโมงได้นะครับเพราะว่ามันเป็นของเล่นที่ผมจินตนาการสร้างขึ้นมานะครับแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ